Hoka Speed Loafer นะครับเพิ่งเข้าไทยมาหมาดๆผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่ามันเป็นรองเท้าที่เราควรค่าที่จะซื้อไหมมันแตกต่างจากชาวบ้านยังไงการสวมใส่เป็นยังไงบ้างการเลือกไซส์นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเอาไปแต่งตัวสไตลิ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ฟังกันในวันนี้นะครับกับ Hoka Speed Loafer คู่นี้ครับผมก่อนที่จะเริ่มแต่ละอันเนี่ยก็พื้นฐานง่ายๆนะครับแกะกล่องจริงๆก็อันบ็อกไปแล้วเป็นกล่อง General Release ทั่วไปนะครับซื้อ Hoka รุ่นไหนก็ได้อย่างนี้หมดเลยนะครับผมไม่ใช่เป็นตัวคอลแลบนะอยู่กับเราตรงนี้แล้วนี่ Hoka Speed Loafer นี่สีที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสี Beige / Charcoal นะครับเป็นสีเทาสลับกับครีมนั่นเองนะครับผมอันนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยตรงกับ Product เท่าไหร่ถ้าเราไปดูพวกที่เขาถ่ายโปรดักต์ช็อตถ่ายโฟโต้ชูตนะโปรโมทรองเท้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะดูเหมือนสีดำมากกว่าของจริงเนี่ยมันจะค่อนข้างออกไปทางเทาที่แบบเทาอมน้ำเงินแล้วอะบางมุมก็จะดูเป็นสีเนวี่ด้วยซ้ำนะครับเป็นเทาแบบอ่อนๆเลยนะถ้าดูแบบแสงไฟในชีวิตจริงนะมันก็เป็นการดีไซน์ตามสมัยนิยมนะครับของไฮบิทูของสโลเฟอร์นะครึ่งบนเป็นโลเฟอร์นะแบบนี้เลยแล้วก็ด้านล่างจะเป็นพื้นจากรองเท้าสนิเกอร์นะครับของโฮก้าเนี่ยความพิเศษเลยเนี่ยคือด้านบนเนี่ยมันเป็นโลเฟอร์มากๆถ้าแบบไม่เห็นพื้นอ่ะดูแค่ข้างบนเนี่ยนี่คือหน้าตาดีไซน์ของรองเท้าโลเฟอร์เลยจับสัมผัสดูเป็นหนังพรีเมียมนะสีครีมผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบถึงขั้นเกรดลักชัวรี่ไหมแต่เข้าใจว่าเป็นหนังที่แบบไม่ใช่หนังรองเท้า Air Force อะไรเงี้ยมีความดีกว่านะครับอาจจะน่ากังวลนิดนึงถ้าในแง่ที่แบบว่าเราไปใส่แล้วมันเปื้อนหรือว่าใส่กับกางเกงยีนเดนิมแล้วสีมันทรานสเฟอร์มาลงหนังอะไรเงี้ยก็จะมีความอาชีพหายได้นะครับก็อาจต้องรอนิดนึงนะเพราะมันเป็นหนังจริงๆนะตรงนี้ทีนี้ส่วนมัดการ์ดรอบๆรองเท้าเนี่ยจะใช้เป็นหนังซูเอตนะครับเป็นหนังกลับสีเทาชาโคเกสีเดียวกันกับตัวพื้นเลยนะครับแบบนี้ส่วนถัดไปตัวหลักเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวพื้นนะครับของ Hoka Speed Loafer เนี่ยเขาใช้พื้นมาจากตัว Hoka Speed Goat 5นะครับเอามาแปะแบบนี้ทั้งก้อนเลยนะแล้วก็จะใช้เทคโนโลยี outsole ที่เป็นตัว Vibram Mega Grip มันให้ความรู้สึกเหมือนความเทรลนิดๆเพราะว่าด้วยเนี่ยโลโก้ Vibram เนี่ยชอบมากถามว่าตัว Hoka Speed Loafer เนี้ยมันควรซื้อไหมควรจะแบบไปตามล่าหามาเป็นเจ้าของหรือเปล่าบอกก่อนเลยว่าราคาค่าตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างเกินครึ่งหมื่นเยอะเหมือนกันก็คือ 6,990 บาทนะครับก็แพงนะ 7,000 ต่อให้ไล่แบบส่วนลดเมมเบอร์ 10% อะไรเงี้ยผมก็มองว่าก็ยังเป็นราคาที่สูงอยู่เหมือนกันในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะรองเท้า 6-7 พันเนี่ยก็ราคาสูงเหมือนกันแต่ถามว่าถ้าเราจ่ายเงิน 6-7 พันเนี่ยตัวนี้คุ้มไหมถ้าเอาในแง่ของการสวมใส่ผมจะบอกว่านี่คือเป็นรองเท้าสโลเฟอร์คู่หนึ่งที่ใส่เดินแล้วแฮปปี้ดีงามมากๆนะครับด้วยพื้นสปีดโค้ทที่เขาให้มาเนี่ยมีความหนาก็จริงนะแต่มันนุ่มและมันเด้งมากเวลาเดินมันดึงอย่างนี้เลยคือมันซัพพอร์ตดีมันทุกย่างก้าวมันจะมีความฉันช่วยเธอสุดๆไปเลยเพราะว่าโฟมชั้นหนามากพื้นชั้นหนามากนะครับการสวมใส่นี่คือผมให้เลยจริงๆแล้วมันเป็นสโลเฟอร์ที่มันค่อนข้างจะเกาะเท้าถ้าเราเจอปัญหากับของ New Balance ที่ว่าถ้าเราเลือกไซส์เผื่อไปหน่อยแล้วมันหลุดส้นอันนี้ผมคิดว่าจะไม่เจอเพราะว่าเหมือนเขาออกแบบให้มันมีความงุ้มแล้วก็ล็อกข้อเท้าประมาณหนึ่งการเดินมันก็จะหลุดส้นได้ยากนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเราจะซื้อ Hoka Speed Loafer นี้นะราคา 6-7 พันเนี่ยกับการเอามาแต่งตัวมาสไตลิ่งเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาไหม7 วันรองเท้าคู่เดียวใส่มันอันเดียวเนี่ยการสวมใส่สบายเนี่ยมันได้ไปแล้วแต่การแต่งตัวเป็นยังไงบ้างถ้าเราเทียบตรงเนี้ยสมมติว่ามันมีเส้นแบ่งตรงกลางเป็นความบาลานซ์ใช่ปะแล้วฝั่งเนี้ยเป็นความสนิเกอร์ความสปอร์ตแล้วฝั่งเนี้ยเป็นความฟอร์มอลความโลเฟอร์คู่นี้ผมคิดว่ามันอยู่ตรงกลางจริงๆด้วยบางมุมบางลุคที่มันมีความเป็นโลเฟอร์มากๆถ้าเราใส่กางเกงแล้วแบบปิดพื้นเยอะๆนะเห็นเฉพาะส่วนของโลเฟอร์ตรงนี้มันจะดูฟอร์มอลเลยเนี่ยมีความทางการเลยแต่ถ้าในบางมุมเราไปใส่กางเกงจ็อกเกอร์แล้วเห็นพื้นเยอะๆความหนาๆชังกี้เนี่ยมันก็จะดูสปอร์ตไปเลยมันคือไฮบริดตรงกลางจริงๆเลยซึ่งถ้าเทียบกับของ New Balance ของ Nike อะไรเงี้ยอันนั้นผมมองว่ามันค่อนข้างจะขยับไปทางฟอร์มัลแล้ว
ด้วยพื้นที่บางหน่อยด้วยรูปทรงที่เหมือนโลฟเฟอร์เลยแค่ปรับวัสดุให้เป็นสนิเกอร์อะไรเงี้ยอันนั้นก็เลยจะดูแบบทางการถ้าเราจะแต่งกับพวกสปอร์ตพวกลุคที่มันกีฬามากๆมันก็ไม่ค่อยเข้าแต่อันเนี้ยด้วยความที่พื้นมันไม่เหมือน2ตัวนั้นชังกี้ความสปอร์ตมากๆการเอามาแต่งตัวมาสไตลิ่งถ้าคุณอยากได้ความไฮบริดชูอยากได้ความแบบใส่กับอะไรก็เข้าอันนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับคอหอสตอนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับการสวมใส่ไปแล้วเราชอบแล้วติ๊กถูกนะครับถ้าในแง่ของการสไตลิ่งโอเคติ๊กถูกเราชอบความไฮบริดชูแล้วถ้าเราจะดูในมุมที่ว่ารองเท้าคู่นี้มันคุ้มค่ากับการที่เราจะแบบเป็นผู้นำแฟชั่นไหมเราจะมาก่อนการเราจะแบบต้องมีเก็บไว้ต้องแลแน่ๆอันเนี้ยผมก็มองว่าไม่ขนาดนั้นนะครับด้วยการที่มันมาดรอป2ดรอป2ดรอป3แล้วมันก็เข้าไทยเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยมันจะมาอีกแน่นอนในอนาคตแล้วก็กระแสของสโลเฟอร์เนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงแบบโซและเอาจริงๆอย่างถ้า New Balance เขาจะมารีสต็อกเนี่ยผมก็คิดว่าคนก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่กันแล้วนะด้วยอย่างที่บอกเศรษฐกิจแล้วก็ราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้แบบถูกเอาจริงๆถ้าตัวนี้มาในราคาแบบ 5,500 หรือแบบ 5,200 อะไรเงี้ยอาจจะแบบโหแย่งกันตายเหมือนกันแต่พอมันเป็นราคาแบบ 7,000 เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ราคาสูงประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วด้วยความที่มันไม่ได้เป็นคอลแลบอะไรมันก็เป็น general release ผมคิดว่ายังไงในอนาคตเขาทำออกมาอีกแน่นอนมันจะมีสีอื่นๆมาขายในไทยอีกแน่นอนนะครับมาในเรื่องของการเลือกไซส์กันบ้างนะครับตัว Hoka Speed Loafer นี้เนี่ยเราจะเลือกไซส์ยังไงดีอันเนี้ยผมเลือกจาก based onเท้าของผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะครับในหลายๆโมเดลรองเท้าเนี่ยผมก็จะบวกมาครึ่งไซส์ Adidas Samba ผมบวกครึ่งไซส์ ASICS หลายๆตัวผมก็บวกครึ่งไซส์ตัวนี้นะครับผมเพิ่มครึ่งไซส์เหมือนกันก็จะแฮปปี้เลยกับความยาวแล้วก็ความกว้างของหน้าเท้านะครับสามารถใส่ถุงเท้าบางได้ไม่หลุดส้นสามารถใส่ถุงเท้าหนาได้ไม่แน่นเกินไปนะครับผมจะเอาไปแต่งตัวประมาณไหนรองเท้าคู่นี้มันควรจะแต่งตัวยังไงดีในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นรองเท้าที่ไฮบริดชูจริงๆมันสามารถใส่ได้ในหลายสถานการณ์มากๆนะครับไม่ว่าเราจะแต่งกับกางเกงจ็อกเกอร์ขายใหญ่ๆความกีฬาใส่ฮูดดี้มันก็ได้เพราะว่าพื้นมีความเป็นสนิเกอร์เนาะมีความชังกี้อยู่นะครับมันก็เข้าหรือว่าจะไปใส่กางเกงสแลกนะเราก็จะเห็นด้านบนที่เป็นลอฟเฟอร์มันก็จะมีความเป็นฟอร์มอลหน่อยมีความทางการหน่อยแต่งตัวใส่สูทโอเวอร์ไซส์มันก็จะเข้าแน่นอนอยากชิลใส่กางเกงขาสั้นมันก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นความครึ่งกลางๆมันไม่ฟอร์มอลมากไม่สนิเกอร์มากเพราะฉะนั้นใส่กับความชิลเนี่ยมันเข้าได้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวคิดว่าประมาณนี้นะครับผมน่าจะป้ายยาเพื่อนๆได้นะในประมาณหนึ่งรองเท้า Hoka Speed Loafer นะครับราคา 6,990 บาทตอนนี้ที่มันเข้าไทยมาเนี่ยมันจะมีสีน้ำตาลล้วนเลยกับอันนี้ที่เป็นสีเบิร์ดแล้วก็พื้นสีชาโคเกนะครับย้ำอีกทีหนึ่งมันเป็นสีชาโคเกนะครับมันไม่ใช่สีดำนะถ้ายังหาราคาป้ายได้ก็น่าจะรีบจัดนะเพราะน่าจะเหลือน้อยแล้วส่วนราคารีเซลเนี่ยอาจจะบวกไม่เยอะนะถ้าชอบก็คิดว่ายังสู้ไหวอยู่นะครับวันนี้ในการรีวิว Hoka Speed Loafer คู่นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีตัวไหนผิดไปอย่าพูดคุยติชมนะก็เลยเชิญได้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ